ในช่วงนี้นะครับก็มีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับเพราะว่าเป็นอิทธิพลมาจากพายุ Depression เซินตินนะครับก็ส่งผลให้หลายจังหวัดในภาคอีสานและภาคเหนือมีน้ำท่วมไหลหลากส่งผลให้ท่วมถนนคอสะพานและพนังอ่างเก็บน้ำขาดทำให้น้ำไหลเข้าพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือนประชาชนครับฝนที่ตกหนักตลอดทั้งคืนทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนจำนวนกว่า130หลังคาเรือนในชุมชนตลาดใต้ชุมชนหมอลำในเขตเทศบาลตำบลทับเคล้ออำเภอทับเคล้อจังหวัดพิจิตรโดยระดับน้ำท่วมสูงเฉลี่ยตั้งแต่50เซนติเมตรไปจนถึงกว่า1เมตรซึ่งกำลังพลทหารมณฑลฐานบกที่36และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอทับเคล้อต้องนำท่อแล้วก็แผ่นคอนกรีตมาก่อสร้างเป็นสะพานสำหรับเป็นทางเดินเข้าออกจากชุมชนมายังตลาดสดเทศบาลตำบลเคล้อนอกจากนี้นะครับยังได้นำเรือพลาสติกไปให้ผู้ประสบภัยยืมใช้สำหรับการเดินทางเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นครับส่วนการดำเนินการซ่อมแซมพนังกั้นลำน้ำยังที่อำเภอเสรภูมิจังหวัด101นะครับก็ขาดมาตั้งแต่วันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมามีการระดมเครื่องจักรกลหนัก12คันเข้ามาเสริมในการพยายามที่จะปิดกั้นให้เสร็จภายในเวลาที่รวดเร็วนะครับจนกระทั่งเวลา5 ทุ่มก็ได้รุกคืบเข้าไปจนเหลือเพียง5เมตรปรากฏว่าพอยิ่งแคบเนี่ยนะครับน้ำก็ยิ่งไหลแรงทำให้การทำงานล่าช้ายิ่งขึ้นล่าสุดชุดปฏิบัติการทำงานถึงตี 4เช้าวันนี้นะครับก็เหลืออีก2เมตรยังเชื่อมปิดพนังขาดไม่ได้นะครับก็ต้องหยุดพักครับขณะที่ทางด้านของยโสธรนะครับเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงและเจ้าหน้าที่ทหารต่างก็เร่งมือกันช่วยทำสะพานเบลลี่ขึ้นมาให้กับผู้ที่ใช้ถนนเนี่ยได้สัญจรไปมาชั่วคราวหลังจากถูกกระแสน้ำลำห้วยโพงกัดเซาะทางเบี่ยงขาดบริเวณก่อสร้างสะพานนะครับก็ยังไม่แล้วเสร็จเมื่อคืนวันที่12ที่ผ่านมาก็ส่งผลทำให้ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2169ขาดซึ่งเป็นถนนสายหลักที่เชื่อมต่อไปยังจังหวัดมุกดาหารประชาชนไม่สามารถสัญจรไปมาได้จึงต้องใช้เส้นทางอื่นแทนครับฝนที่ตกหนักจากอิทธิพลของพายุ Depression เซินตินนะครับทำให้มวลน้ำจำนวนมากไหลเข้าท่วมถนนทางหลวงชนบทสาย 3009 ระหว่างบ้านชัยพรอำเภอเมืองบึงกาฬบ้านต้องอำเภอเซกาบริเวณกิโลเมตรที่ 19-20 นะครับระดับน้ำสูง30เซนติเมตรล่าสุดเจ้าหน้าที่จากสำนักงานทางหลวงชนบทบึงกาฬก็ได้นำอุปกรณ์การแจ้งเตือนทั้งป้ายกรวยสะท้อนแสงและสัญญาณไฟเข้าไปติดตั้งแล้วเพื่อแจ้งเตือนประชาชนที่ใช้เส้นทางดังกล่าวให้ใช้ความระมัดระวังในการสัญจรเพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวครับ